Little melody มีเพลงดีๆเพื่อเด็กๆทุกคน E F G H มาร้องมาดูคำศัพท์กันเถอะ E F G H เตรียมพร้อมแล้วร้องไปด้วยกัน E is for eagle นกอินทรีบินสูงกลางฟ้าไกล flap flap soar so high eagle เจ้าปีกกว้าง F is for fish ปลาในน้ำแหวกว่ายไปมา splash splash swim all day fish ว่ายน้ำดี G is for giraffe ยีราฟสูงคอยาวดูใบไม้ stretch stretch reach the trees giraffe สูงใหญ่ H is for hippo hippo ตัวโตแช่น้ำเย็นสบาย splash splash play all day hippo เพื่อนรัก E for eagle F for fish G for giraffe H for hippo เรารู้แล้ว E F G H พรุ่งนี้มาร้องกันอีกที อย่าลืมกดไลค์กดซับ